ามนั่นเองค่ะเขาจะเป็นน้ำนะคะ แล้วก็มีถั่วลันเตานะคะที่เราปลูกไว้เราก็จะเก็บเอาไปกินกับส้มตำแตงกวานั่นเองค่ะเช้าเนี่ยค่ะบรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะแสงแดดก็เริ่มมาแล้วค่ะก่อนที่เราเก็บผักนะคะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะรดน้ำผักนั่นเองค่ะเพราะว่าเมื่อวานตอนเย็นเราไม่ได้รดน้ำผักนะคะอันนี้ก็จะเป็นดอกมากาแลสีขาวนะคะเรียกกลีบซ้อนนะคะ